สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาเพิ่มลวดลายให้กับลายผ้านะครับหลังจากสอนทําลายผ้าสีขาวไปแล้วนะครับต่อไปคลิปนี้ก็จะนําลายผ้ามารวมกันนะครับจะเอาจากลายแผ่นนี้นะครับไปรวมกับแผ่นนี้นะครับเพื่อให้เกิดลายใหม่อันดับแรกนะครับคอนเอนะครับคอนโทรลซีคอนโทรลวีถ้าเกิดว่าเราดูนะครับลายผ้ามันจะขัดแย้งกันอยู่คือไปคนละทางก็ต้องไปกลับด้านให้มันไปทางเดียวกันก่อนนะครับ Edit Transform กลับบนเป็นล่างนะครับอันนี้เสร็จแล้วดึงขึ้นมามันก็จะไปทางเดียวกันแล้วนะครับ Ctrl T นะครับ Ctrl T Thailand ปรับมันโค้งๆไปทางเดียวกันหน่อยนะครับโอเคนะครับยืดมันออกให้มันเต็มนะครับต่อไปเราจะใช้ยางลบนะครับยางลบหัวแปรงแบบไม่คมนะครับลอลิงนะครับกดลอลิงเพื่อขยายทำการลบขอบออกนะครับก็จะได้ลายเพิ่มมานะครับต่อไป Ctrl E นะครับรวมเลเยอร์ต่อไปบอกว่ามันก็ยังไม่เท่าไหร่ใช้โคนสแตมป์นะครับในการเพิ่มลายก็ได้นะครับอีกวิธีเช่นอยากได้ตรงนี้นะครับลายมันชัดดีกด Alternate นะครับแล้วก็กด1ครั้งแล้วก็มารูดนะครับมันก็จะก๊อปตรงนั้นมานะครับได้อีกลายนะครับอยากได้ลายตรงนี้อีกนิดนึงครับใช้วิธีเดียวกันนะครับนี่เอาตรงนี้นะครับก็กดย่อลงนะครับกดบอใบไม้นะครับมันก็จะย่อลงให้รืดก็จะเกิดลายขึ้นอีกนะครับตรงนี้มันยังไม่ขาวก็กลับไปทำเหมือนคลิปที่แล้วกด Ctrl L นะครับดันขึ้นมานะครับให้มันขาวๆนะครับเปิดดันตัวนี้นะครับไปปรับดับเบิลคลิกตรงนี้นะครับเดี๋ยวไปดัดลายนิดนึง Edit Transform Warp นะครับดัดนิดนึงเพื่อจะให้มันไม่เป็นลายเดิมนะครับกด Enter บางคนเอาไปส่งอาจจะไม่ผ่านนะครับถ้าเป็นโฟโต้ธรรมดาให้ติ๊ก Illustration ด้วยนะครับเป็นภาพที่ทำต้นฉบับถูกดัดแปลงนะครับไปจนแทบจะไม่เหลือเขาเดิมนะครับแต่บางทีส่งโฟโต้เฉยก็ผ่านนะครับมันก็แล้วแต่คนตรวจนะครับเท่านี้ก็เสร็จแล้วครับฝากกด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับ